ICTV ขอเสนอรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน So I think I'm going to start saying shalom. ฉันคิดว่าฉันจะเริ่มพูดคำว่าชโลมจะดีกว่า Shouldn't we say shalom when we meet each other? เราควรจะพูดคำว่าชโลมดีไหมเมื่อ And เราพบ speak peace into each other's life? และพูดสันติสุขเหนือชีวิตซึ่งกันและกันดีไหม You meet someone and you go shalom. เราพบใครสักคนเราบอกว่าชโลม And automatically you establish peace right then and there. ทันทีทันใดคุณสถาปนาสันติสุขเหนือชีวิตเขาเลย Yeah? ใช่ไหม I think it's a good idea. ฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี I'm going to get myself used to this. ฉันจะพยายามคุ้นเคยกับเรื่องนี้ Because I've been struggling with the word hello. เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเริ่มอึดอัดกับคำว่าฮัลโหลเหลือเกิน You know, like, wow, start a sentence with hell? แม้เริ่มประโยคด้วยคำว่านรกเฮล No, thank you. ไม่ดีกว่าเนาะ So I'm having to use hi. ฉันก็เลยใช้คำว่าไฮดีกว่า So I want to tell you a story about a cockroach. ฉันอยากจะเล่าเรื่องแมลงสาบให้ฟัง The name of the story is The Cockroach. ชื่อของเรื่องคือเจ้าแมลงสาบ This was a speech given by a man by the name of Sundar Pichai. The cockroach theory for self-development. นี่ชื่อเรื่องก็คือว่าทฤษฎีของแมลงสาบเพื่อพัฒนาตนเอง At a restaurant, a cockroach suddenly flew from somewhere and sat on a lady. ในร้านอาหารแห่งหนึ่งแมลงสาบตัวหนึ่งได้บินขึ้นมาแล้วก็หล่นไปที่ตักของผู้หญิงคนหนึ่ง She started screaming out of fear. เธอเริ่มกรีดร้องออกเพราะความกลัว Ladies, you understand, huh? คุณผู้หญิงคุณเข้าใจดีใช่ไหม Yeah? ใช่ไหม Can you see yourself? เห็นภาพใช่ไหม All right. So she started screaming out of fear. เธอก็เริ่มตะโกนออกไปด้วยความกลัว With a panic-stricken face and a trembling voice, she started jumping, with both hands desperately trying to get rid of the cockroach. ด้วยใบหน้าที่ตกใจและเสียงอันแหลมเปรี้ยเธอพยายามที่จะใช้มือเนี่ยปัดแมลงสาบออกจากตัว So this is what she looks like. Can you see that? เห็นภาพใช่ไหม Yeah. I can see myself doing that. ฉันก็ถ้าเกิดกับฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน Ooh, I don't like cockroach. All right. So the lady finally managed to push the cockroach away. แล้วผู้หญิงคนนั้นก็สามารถที่จะปัดแมลงสาบนั้นออกจากตัวเธอไป And it landed on another lady. แต่มันตกไปสู่ผู้หญิงอีกคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเธอ Now it was the turn of the other lady in the group to continue that same drama. ตอนนี้ถึงตาของผู้หญิงอีกคนนึงที่จะร้องกรี๊ดออกมาเหมือนเดิม So here's the other lady. คราวนี้ผู้หญิงอีกคนนึงจะออกอาการทั้งร้องทั้งกรี๊ด So the waiter rushed forward to their rescue. บอยก็จะวิ่งไปที่จะช่วยพวกเขาทันที In the relay of the throwing, the cockroach next fell upon the waiter. จากการโกลาหลตรงนั้นแมลงสาบนี่กระเด็นไปตรงบอย The waiter stood firm. บอยนั้นยืนนิ่ง He composed himself and observed the behavior of the cockroach on his shirt. เขายืนนิ่งแล้วก็สังเกตว่าเจ้าแมลงสาบกำลังทำอะไรบนเสื้อของเขา When he was confident enough, he grabbed it with his fingers and threw it out of the restaurant. เมื่อเขามั่นใจเนี่ยเขาก็ได้ใช้นิ้วหยิบแล้วก็โยนมันออกไปจากร้านอาหาร Sipping my coffee and watching in amusement, and my mind started to think and wonder about the cockroach. ขณะที่นั่งจิบกาแฟและมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันก็เริ่มสังเกตว่าปฏิกิริยาเหล่านี้ที่แมลงสาบก่อนั้นเป็นอย่างไร If so, why was the waiter not disturbed by the cockroach? ฉันสงสัยว่าแล้วทำไมเนี่ยบอยเนี่ยไม่สะดุ้งกับแมลงสาบเลย How come he did not behave the same way as the two women? ทำไมเขาไม่ประพฤติเหมือนกับผู้หญิงสองคนนั้น He handled it with perfection without any chaos. เขาได้จัดการกับแมลงสาบอย่างผู้เก่งกล้าแล้วก็ไม่ตกใจเลย It is not the cockroach, ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แมลงสาบ but the inability of the ladies to
the disturbance caused by the cockroach, แต่ว่าเป็นความสามารถของผู้หญิงที่ไม่สามารถจัดการเรื่องแมลงสาบได้ so he wrote, I realize that it is not the shouting of my father or my boss or my wife that disturbs me. ฉันก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าไม่ใช่เป็นการตะโกนของเจ้านายของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ฉัน or wife, หรือภรรยาที่ทำให้ฉันสะดุดขึ้นมา but it is my inability to handle the disturbances caused by their shouting that disturbs me. แต่ว่าเป็นความสามารถของฉันเนี่ยที่ไม่สามารถรับกับสถานการณ์ของการเสียงตวาดเสียงว่าของคนเหล่านั้น This was his thinking while he observed this cockroach นี่ situation. เป็นความคิดของเขาขณะที่สังเกตการเรื่องของแมลงสาบ It's not the traffic jams on the road that disturbs me, ไม่ใช่ปัญหารถติดที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่ทำให้ฉันหงุดหงิด but my inability to handle the disturbances caused by the traffic jam that disturbed แต่ me. ว่าเป็นความอดทนของฉันต่างหากนะที่ไม่สามารถรับกับสถานการณ์รถติดที่มันเกิดขึ้นอยู่ More than the problem, มากกว่าปัญหา more than the problem, มากกว่าปัญหา it is my reaction to the problem that creates chaos in my life. เป็นการตอบสนองคือการปฏิบัติของฉันกับสถานการณ์ที่ฉันต้องเผชิญในชีวิตของฉัน This is the lessons that he learned from this story. นี่คือบทเรียนที่ได้เรียนจากเรื่องราวนี้ He understood that he should not react in life. เขารู้ว่าเขาจะต้องไม่มีปฏิกิริยากับสถานการณ์ But he should always respond. แต่ว่าควรที่จะตอบสนอง The women reacted where the waiter responded. ผู้หญิงสองคนนั้นมีปฏิกิริยาแต่ว่าผู้เป็นบ่อยนั้นได้ตอบสนอง Reactions are always instinctive, การตอบสนองนี้มาจากการไตร่ตรอง but whereas responses are always well thought of. ปฏิกิริยาเนี่ยมาจากสัญชาตญาณ Whereas responses are always well thought. แต่ว่าการตอบสนองนี้จะเกิดขึ้นจากการไตร่ตรอง A person who is happy คนที่มีความสุข is not because everything is right in his life. ไม่ใช่เป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดีในชีวิตของเขา He's happy because his attitude towards everything in his life is right. แต่ว่าเขามีความสุขเพราะว่าทัศนคติที่เขามีกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา So I hope you learned something from this story. ก็หวังว่าคุณได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ It's a realistic story มันเป็นเรื่องความจริง to show us where we are. ที่จะให้เราเห็นว่าเรายืนกันตรงไหน Are we people who react at everything, or do we respond properly at everything? เราเป็นคนที่มีปฏิกิริยากับสถานการณ์หรือว่าเราเป็นคนตอบสนองกับสถานการณ์ This is where we will begin to learn how to find peace with man. นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะมีสันติสุขกับเพื่อนมนุษย์ได้ This is maturity. นี่คือการสมบูรณ์แบบการเติบโต Before, it was very difficult for me to walk in peace แต่ก่อนเนี่ยฉันรู้สึกยากมากเลยที่จะเดินในสันติสุข because I was one of the people that reacted all the time. เพราะว่าฉันเป็นคนที่ย่อมมีปฏิกิริยาโต้ตอบเสมอ I was so quick to react at everything. ฉันโต้ตอบมีปฏิกิริยาโต้ตอบไวมาก And I'm sure many of you could say the same. ฉันเชื่อว่าหลายคนสามารถที่จะพูดเช่นนั้น You know, someone would say something, คนอาจจะพูดอะไรอย่างตอบโต้ไปเลย and here's my nail claws. ได้ยินปุ๊บเนี่ยฉันก็แบบว่าออกอาการทันทีเลย Maybe not towards them, อาจจะไม่ต่อหน้าเขา but in my brain, แต่ในความคิดของฉัน that I've already taken their eyeballs out, ฉันเนี่ยควักลูกตาเขาในความคิดของฉันไปแล้ว and they've got marks all over their body. แล้วก็ตัวเขานี่มีรอยเล็บเต็มไปหมดเพราะมือของฉัน But as I began to grow in the Lord, แต่ขณะที่ฉันเติบโตขึ้นในพระเจ้า and He worked with me, พระองค์ทำงานในตัวของฉัน mainly through persecution. แต่โดยหลักที่มาจากการข่มเหง Now, when I speak of persecution, I don't mean something that you've inflicted on yourself. การข่มเหงที่ฉันพูดถึงไม่ได้สิ่งที่ทำเกิดขึ้นเพราะการกระทำของตัวเราเอง Okay, persecution comes
when you are doing something for God. การข่มเหงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับพระเจ้า When you stand for God. เมื่อคุณยืนหยัดให้กับพระเจ้า When you stand for what you believe. เมื่อคุณยืนหยัดกับสิ่งที่คุณเชื่อ And you get attacked for that. และคุณโดนโจมตีเพราะสิ่งนั้น Whether directly ไม่ว่าจะเป็นโดยทางตรง or indirectly. หรือโดยทางอ้อม Now I've been through so much persecution that it's caused me to become numb. ฉันถูกข่มมากจนรู้สึกว่าเย็นชาไปหมดแล้ว I became numb to the cockroach. ฉันเริ่มที่จะเย็นชากับแมลงสาบ Really? I would probably still scream if a cockroach came on ฉัน me. ยังไงก็กรี๊ดอยู่ดีนะถ้าเกิดแมลงสาบมา But I'm gonna get better. แต่ว่าก็จะดีขึ้น But one of the things that we need to be sure of แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแน่ใจก็คือว่า is that we in our heart have to desire to walk in peace คือในหัวใจของเราจะต้องมีความปรารถนาที่จะเดินในสันติสุข with all men. กับทุกๆคน Amen? เอเมนไหม Total peace. เดินอย่างสันติสุขอย่างบริบูรณ์ Why? ทำไม Because our God is called the God of เพ peace. ราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข And if we are truly His children, we would reflect His image. ถ้า Yes? เกิดเราเป็นลูกพระองค์เราก็จะมีภาพสะท้อนของพระองค์ใช่ไหม So what disturbs this peace that we should have? และอะไรมาทำลายสันติสุขที่เราพึงจะมี What are these things? สิ่งเหล่านี้คืออะไร You have to be aware of คุณ them จะต้องสังเกตสิ่งเหล่านี้ so that when it shows up, เมื่อว่ามันปรากฏขึ้นมา you can deal with it คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ in the proper ใน way, วิถีทางที่ถูกต้อง in God's way. ในวิถีทางของพระเจ้า You see, when we are born into a fallen nature, เราเกิดขึ้นมาในโลกแห่งพฤติกรรมของสันดานบาป we're fallen beings. เราเป็นมนุษย์ที่มีสันดานบาป And we until we come into the process of transformation in its fullness, we would still think the way the fallen nature thinks. ถ้าเกิดเราไม่เข้ามาสู่กระบวนการของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เราก็ยังจะมีความคิดอย่างเก่ายังมีคนที่มีสันดานบาปอยู่ So let me show you some of the things that cause peace to leave you. ฉันจะให้คุณดูว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สันติสุขนั้นจากเราไปอย่างไรบ้าง Now, once you know what you have with Jesus, you're solid with God. Amen? เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีอะไรกับมีสิ่งใดกับพระเยซูนั้นคุณสามารถที่จะยืนหยัดและมั่นใจกับพระเจ้า And you have peace with Him. คุณก็จะมีสันติสุขกับพระเจ้า You've worked on that. คุณได้จัดการเรื่องนี้และเข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริ And ง we talked about that last week. อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว Now, today, ในวันนี้ we're going to talk about having peace with man. เรากำลังพูดถึงการมีสันติสุขกับเพื่อนมนุษย์ Boy, it used to be really difficult. มันเคยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก But you have to do everything in your power to make sure that you have peace with all men. แต่ว่าคุณจะต้องทำทุกวิธีทางที่คุณมั่นใจว่าคุณจะมีสันติสุขกับมนุษย์ทุกคนได้ Because it's required by เพ God. ราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากเรา It's required by Him. พระองค์เรียกร้องสิ่งนี้จากเรา Without it, ถ้าไม่มีสันติสุขแล้ว the door is open for Satan to come in. ประตูนั้นจะเปิดให้ซาตานนั้นเข้ามาได้อย่างแน่นอน Because you would have broken one of God's เพ commandments. ราะว่าคุณจะเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง Love your neighbor as yourself. นั่นคือการที่จะรักเพื่อนบ้านมนุษย์เหมือนกับรักตนเอง Now, what will disturb the peace that you have? อะไรจะมาทำลายสันติสุขที่คุณมี So I'm going to just give you a few that I've written down. จะมี 2-3 ข้อที่ฉันอยากจะยกตัวอย่าง Number one that I see a lot อย่างแรกที่เห็นบ่อยที่สุดคือ is when we look for approval from man and we don't get it. เมื่อเราต้องการการยอมรับจากมนุษย์และเราไม่สามารถที่จะรับตรงนั้นไม่สามารถที่จะได้ตรงนั้น We so much want to be approved by man that when we don't get it, our peace is disturbed. เมื่อเราต้องการการยอมรับจากมนุษย์อย่างมากเมื่อเราไม่ได้แล้วสันติสุขของเราเนี่ยสั่นคลอนกันทันที I want to tell you something. อยากจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่ง God accepts you just the way you are. พระองค์นั้นยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว So what do you care if no one else accepts you? แล้วคุณจะไปสนใจทำไมหากคนอื่นไม่มายอมรับคุณ Yeah?